ปี 2014 หน่วยสำรวจได้ดำน้ำลงไปยังมารีนาเทรนช์จุดที่ลึกที่สุดใต้ทะเลของโลกพวกเขาได้เก็บบันทึกเสียงลึกลับที่ไม่เหมือนเสียงสัตว์ที่คนทั่วไปเคยได้ยินเสียงนี้ฟังดูเหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิตรวมกับเสียงของเครื่องจักรซึ่งไม่น่าอยู่ที่จุดลึกสุดใต้ทะเลนี้ได้พวกเขาตั้งชื่อมันว่า Western Pacific Biotwang พร้อมแล้ว ใต้ท้องทะเลยังมีความลึกลับอยู่อีกมากหนึ่งในปริศนาใต้มหาสมุทรที่ยังต้องศึกษากันอยู่คือเสียงต่างๆจากท้องทะเลทั่วโลกในเวลาที่ผ่านมามีเสียงน่าสงสัยเกิดขึ้นมากมายเช่น The Bloop Julia หรือ Upsweepแม้ส่วนใหญ่เสียงเหล่านั้นจะถูกพิสูจน์พบแหล่งที่มาไปแล้วแต่ก็ยังสร้างความน่าขนลุกได้อยู่เสมอโดยทั่วไปแล้วในทะเลลึกหลายพันกิโลเมตรจะเป็นที่ที่เงียบสงัดแต่ในบริเวณเหล่านี้ก็ยังเต็มไปด้วยความลึกลับที่เรารู้เรื่องราวของมันน้อยมากยังมีสิ่งมีชีวิตต่างๆที่คาดไม่ถึงอาศัยอยู่หรือแม้กระทั่งเสียงที่อาจก้องดังอยู่ใต้ผืนน้ำที่มืดมิดเช่นบันทึกต่อไปนี้ที่ฟังแล้วราวกับหลุดมาจากหนังไซไฟสยองขวัญและไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นของจริงปี 2014 และ 2015 มีการเปิดเผยภารกิจของ NOAA ในการสำรวจส่วนที่อยู่ลึกที่สุดในท้องทะเลของโลกอย่างมารีนาเทรนช์ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกลึกลงไปกว่า 2,500 กิโลเมตรในภารกิจครั้งนี้มีการใช้ไม้ชนิดพิเศษที่ห่อหุ้มด้วยไทเทเนียมสำหรับการเก็บบันทึกเสียงในพื้นที่ที่มีแรงกดดันมหาศาลพวกเขาจะยื่นไมค์ลงไปเป็นเวลาหลายสิบวันก่อนจะนำขึ้นมาเพื่อฟังเสียงที่บันทึกเอาไว้เสียงที่ได้มักจะเป็นเสียงของวาฬหรือสัตว์น้ำลึกต่างๆก็มีเสียงของเรือมนุษย์เคลื่อนผ่านรวมถึงเสียงแผ่นดินไหวแต่บางครั้งพวกเขาก็ไม่ได้รู้ทันทีว่าเป็นเสียงของอะไรเหมือนกับเสียงนี้ที่แตกต่างจากเสียงทั่วไปที่เคยได้ยินย้ำว่านี่คือเสียงจริงนี่ไม่ใช่เสียงที่นำมาจากหนังไซไฟสยองขวัญใดๆแต่เป็นเสียงจริงที่เปิดเผยโดย NOAA เมื่อเสียงนี้ถูกเผยแพร่ก็เกิดกระแสถกเถียงกันว่ามันคือเสียงของอะไรกันแน่เสียงปริศนาความยาวเพียง3 วินาทีนี้มีทั้งส่วนที่เหมือนเสียงร้องที่น่าจะมาจากสิ่งมีชีวิตผสมกับเสียงที่เหมือนมาจากเครื่องจักรบางอย่างเสียงร้องนั้นมีความถี่ต่ำเพียง30เฮิรตซ์ขณะที่เสียงคล้ายเครื่องจักรขึ้นสูงถึง 8,000 เฮิรตซ์นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอีกว่ามีการเก็บบันทึกเสียงลักษณะเดียวกันได้อีกหลายครั้งในช่วงต้นปีและท้ายปีของการสำรวจพวกเขาตั้งชื่อเสียงนี้ว่า Western Pacific Biotwang จากการที่พบมันในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกส่วนคำว่า Biotwang มาจากการผสมระหว่าง Bio ที่หมายถึงสิ่งมีชีวิตและ Twang ที่หมายถึงเสียงแหลมของโลหะการค้นพบนี้ทำให้เกิดคำถามว่ามันคือเสียงของอะไรกันแน่สิ่งมีชีวิตที่ยังไม่ได้ค้นพบเรื่องจักรปริศนาที่แอบทำงานอยู่อย่างลับๆหรืออะไรที่พิศวงยิ่งกว่านั้นหลังจากมีการเปิดเผยเสียงน่าขนลุกนี้ก็มีการค้นหาที่มาจริงๆของมันงานวิจัยที่เผยแพร่ในวารสารสมาคมอะคูสติกแห่งอเมริกาได้สรุปว่ามันน่าจะเป็นเสียงของสัตว์ที่เรายังไม่ค่อยมีข้อมูลของมันมากนักอย่างวาฬมิงค์อาจฟังดูแปลกที่เสียงเหมือนเครื่องจักรนี้จะมาจากสิ่งมีชีวิตแต่ลองฟังเสียงนี้ดูก่อนนี่เป็นเสียงร้องของวาฬมิงค์แคระที่ถูกตั้งชื่อเสียงร้องว่า Star Wars ตามลักษณะที่คล้ายกับเสียงยิงปืนเลเซอร์จากหนังไซไฟซึ่งใกล้เคียงกันกับ Western Pacific Biotwang อีกตัวอย่างที่ใกล้เคียงกันคือเสียง Boeing ที่มาจากวาฬมิงค์เช่นกันวาฬมิงค์เป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดของวาฬบาลีนพวกมันไม่ค่อยขึ้นมาเหนือน้ำมากนักทำให้พบไม่ได้ง่ายๆโดยทั่วไปวาฬจะมีเสียงร้องที่ใช้สื่อสารระหว่างกันที่ค่อนข้างซับซ้อนซึ่งวาฬนั้นจะมีเสียงร้องที่แตกต่างกันไปในแต่ละสปีชีส์พวกมันใช้เสียงร้องในหลากหลายสถานการณ์ตั้งแต่การสื่อสารกับฝูงการหาคู่ไปจนถึงการเตือนอันตรายให้กันและกันซึ่งเสียงร้องของพวกมันมักจะมีโครงสร้างเสียงที่ค่อนข้างซับซ้อนทั้งความถี่ที่สูงมากหรือต่ำมากและบางช่วงที่คล้ายเสียงโลหะกระทบกัน
ดังนั้นจึงเป็นไปได้สูงว่า Western Pacific Biotwang จะมาจากวานบาลีนและก็ยังเป็นไปได้ว่าอาจมีแหล่งกำเนิดเสียงมากกว่า1แหล่งด้วยแต่ก็ยังมีคำถามที่ว่าทำไมถึงเป็นเสียงที่ได้ยินได้ตลอดปีและมันทำเสียงนี้เพื่ออะไรยังคงเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่รอให้มีการค้นพบหากเราได้ข้อมูลของมันมากขึ้นก็จะทำให้สามารถคลี่คลายคำถามต่างๆใต้ทะเลลึกได้ดังนั้นจึงยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมว่าพวกมันคือเจ้าของเสียงจริงๆหรือไม่แม้เวลาจะผ่านมาหลายปีแต่ Western Pacific Biotwang ก็ยังไม่มีคำสรุปที่ชัดเจนทำให้ยังมีการคาดเดาได้ต่างๆนานาแล้วคุณล่ะคิดว่ามันคือเสียงของอะไรกันแน่